คยเป็นกันไหมคะบางทีเนี่ยเราก็เบื่อแบบว่าเฮ้ยลุคแมทแมทคือแบบไม่อยากได้แล้วอย่างเงี้ยอยากจะไปสายแบบว่าหน้าโกรแบบมีความกระจ่างใสแบบปิ่งประกายบ้างแต่ว่าอะไรเราเป็นคนหน้ามันเป็นคนหน้ามันเยอะมากถ้าใช้แป้งที่ไม่คุมมันแต่ว่าให้ลุควาวใสดังใจต้องการเนี่ยนะคะตาเชื่อเลยว่า5นาทีเดินออกจากบ้านมันจะต้องแบบว่าเยิ้มตกลงมาแน่นอนค่ะฟันธงแต่คุณก็รู้ว่านี่ใคร This is a บาร์เราได้ค่ะปัญหาแค่นี้แบบว่าเฮ้ยจิบมากนะฮะวันนี้ก็เลยมีตัวช่วยใหม่ที่แบบว่าสำหรับคนที่อยากหน้าแบบเปล่งประกายแต่ว่าไม่มานะจ๊ะนั่นก็คือ Kilpass Every Snow Whitening and Oil Control Foundation Powder SPF 30 PA บวกจาก Kilpass ค่ะเจ้าตัว Kilpass Every Snow อันนี้นะคะเดี๋ยวต้าขอเรียกย่อๆแล้วกันนะคะเขาก็ทำมาเพื่อสำหรับสาวๆที่แบบว่าอยากหน้าเปล่งประกายนะคะแล้วก็แบบว่าแต่เป็นคนที่หน้ามันนะแต่ยังอยากได้ลุคที่แบบใสๆบลิงบลิงอยู่นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาคุมมันได้ถึง8ชั่วโมงไปเลยค่ะคุมกันแบบว่าเต็มที่8ชั่วโมงยาวๆไปเลยนะคะติดทนตลอดวันไม่ตกร่องนะคะแล้วก็ไม่ทำให้มันเพิ่มไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันเพิ่มในระหว่างวันนะคะและก็ที่สำคัญนะคะช่วยปรับสีผิวของเราให้ดูแบบกระจ่างใสเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขามีแบบมีความพิเศษอยู่เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูค่ะเราดูเนื้อแป้งกันแบบใกล้ๆเนื้อเขาจะค่อนข้างนุ่มมากๆนะคะเดี๋ยวตาจะนี่เขาจะมีวิ้งที่แบบละเอียดมากๆนะคะมองในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันด้วยความละเอียดแบบจริงๆนี่นะคะนี่เขามีชื่อเรียกว่า Snow Mica ค่ะซึ่งมาจากแบรนด์ Japan Renew คือก็ไม่ได้ว่าผลิตมามีความแบบไก่กงไก่กานะฮะเนื้อก็จะยังเนียนนุ่มเหมือนเดิมตามสไตล์ของ Kilpass นะคะแล้วก็มี SPF 30 PA บวกๆด้วยนะฮะมีวิตามินซีนะช่วยที่แบบว่าเวลาเราทาลงไปแล้วก็บำรุงไปด้วยนะคะไม่ได้แค่แบบว่าปกปิดอย่างเดียวเดี๋ยวเรานะคะมาทดสอบกันดีกว่าว่าความวิ้งและความเนียนนี้นะคะมันจะปกปิดแค่ไหนนะคะเดี๋ยวต้าจะเทสฝั่งนี้ละกันเพราะฝั่งนี้มีรอยสิวนะฮะ Kilpass รุ่นนี้นะคะนี่โอ้โหแค่แบบแตะแรกก็มีความปกปิดอย่างรุนแรงเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ4สีนะคะสำหรับ2โทนนั่นก็คือสีโทนผิวเหลืองนะคะจะเป็น N1 แล้วก็ N2 ค่ะส่วนคนที่มีโทนสีผิวแบบว่าสีชมพูนะคะก็จะเป็น P1 กับ P2 นั่นเองนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าอันนี้ต้าใช้P2 นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือฝั่งนะคะที่ต้าทา Kilpass Every Snow นั่นเองนะคะส่วนอันนี้คือไม่ได้ทานะคะเขาบอกว่าไม่ตกร่องเดี๋ยวเรามาลองยิ้มกันแบบค้างๆสิอยากจะรู้มันจะแบบตรงนี้มันจะขึ้นหรือเปล่าใช้ได้ทีเดียวนะฮะไม่มีความยงความย่นไม่ตกหลุมสิวด้วยนะตอนนี้นะคะต้าก็ทาCupid Every Snow นะคะทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยมันไม่มีความต่างเลยอะไม่ต่างเลยสังเกตว่าวิ้งของเขาไม่ได้เป็นเม็ดใหญ่โตอะไรอย่างนี้นะคะมันจะเป็นแบบละเอียดมากเล็กๆๆๆนะคะก็คือถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ก็จะแบบรู้สึกเลยว่าหน้ามันสะท้อนแสงได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ปกปิดมากคิดดูว่าสีปากยังกลมมิดเลยเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่านะจ๊ะช่วงนี้นะสายฝอเขากำลังแบบมาแรงเราจะแต่งสีน้ำตาลแล้วก็แบบมีความเจอส้มนิดๆ นะคะโดยใช้พาเลตจะเทียง Kilpass Twilight Garden Eye and Brow Palette นั่นเองค่ะพาเลตนี้นะคะสามารถแต่งได้หลายลุคมากและลุคสายฝอก็สามารถรดนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่งยังไงค่ะThank you.
ายฝอนะคะเราก็ต้องมีปากที่อวบอิ่มใช่ไหมคะเมื่อกี้นะคะต้าใช้นี่เลย Q-Paste Moilock Pumping Lip นั่นเองนะคะอันนี้เป็นเบอร์ M2 ค่ะทาแล้วก็มีความแบบเห็นปะบัมเปอร์ขึ้นมาเลยค่ะปากแบบเบิร์นแบบสาวฝรั่งเลยนะคะและนี่ก็คือฟินิชลุคของต้านั่นเองค่ะกับลุคนี้นะคะลุคสายฟอของต้านะคะก็เป็นการแต่งเมคอัพที่แบบว่าไม่ยากนะคะง่ายๆตามขั้นตอนใช้อุปกรณ์น้อยมากนะคะราคาของ Q-Pay Every Snow อันนี้นะคะก็ตลับแค่269บาทหาซื้อได้แบบว่าง่ายมากเพราะว่าเขามีช็อปทั่วประเทศแบบว่าเฮ้ยเยอะสาวๆในกรุงเทพนะคะอีแฟนบอยเขาก็มีแล้วเพราะว่าล่าสุดป้าเพิ่งไปเดินมาแล้วก็เจอนะคะแล้วก็จะบอกว่าเป็นสินค้าที่แบบว่าขายดีมากๆนะฮะหรือถ้าไม่แน่ใจนะคะก็เข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะจะเป็นทั้ง Facebook ก็ได้หรือเป็นเว็บไซต์หลักของเขาก็ได้นะคะเข้าไปถามก็ได้รายละเอียดต่างๆนะคะเรื่องแบบว่าควรจะใช้สีไหนอะไรยังไงนะคะเข้าไปถามเขากันได้เลยค่ะรับประกันความปกปิดแล้วก็ความแบบบลิงสู้ไฟสู้แดดสู้ทุกอย่างนะคะอันนี้ต้าคอนเฟิร์มจริงๆนะคะอย่าลืมไปลองกันค่ะสำหรับวันนี้ต้าต้องไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ